สวัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้คลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับรถถังเมอร์คาวาของอิสราเอลซึ่งเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่มีประสบการณ์ในการสู้รบสมัยใหม่มากที่สุดร่วมกับรถถัง M1A Block ของสหรัฐและ T-72 ของรัสเซียและยังมีชื่อเสียงว่าเป็นรถถังที่มีระบบป้องกันยอดเยี่ยมที่สุดในโลกกันค่ะในภูมิภาคตะวันออกกลางตั้งแต่ปี 1948 เป็นต้นมา มีรถถังประมาณ 32,000 คันเข้าร่วมการสู้รบในสงครามระหว่างอาหรับอิสราเอลทุกครั้ง โดยมีการยิงปะทะกันอย่างดุเดือด ซึ่งหมายความว่านี่เป็นสมรภูมิรบยานเกราะที่ใหญ่ที่สุดหลังสงครามโลกครั้งที่ 2ตะวันออกกลางเป็นพื้นที่ที่มีการติดตั้งและใช้งานรถถังมากที่สุดในโลกในช่วงสงครามเย็น ยกเว้นพื้นที่เยอรมนีในสถานการณ์เช่นนี้กองทัพอิสราเอลได้พยายามอย่างไม่หยุดยั้งในการปรับปรุงและทำให้ยานเกราะทันสมัยเพื่อให้ได้เปรียบทางยุทธศาสตร์เหนือประเทศอาหรับโดยรอบผลลัพธ์ก็คือพวกเขาไม่เพียงแต่นำหน้าประเทศเพื่อนบ้านแต่ในบางกรณียังได้พัฒนาการออกแบบที่เป็นผู้นำเทคโนโลยีรถถังของโลกอีกด้วยในช่วงสงครามตะวันออกกลางครั้งที่1ในปี 1948อิสราเอลมีรถถังรุ่นเก่าเพียง 16 คัน แต่ต่อมาได้นำเข้ารถถังที่ถูกปลดประจำการจากต่างประเทศมาปรับปรุงใหม่และใช้งานทำให้สามารถเพิ่มขีดความสามารถทางยานเกราะได้อย่างมากอย่างไรก็ตามในสมัยนั้นรถถังเป็นเพียงเครื่องมือสนับสนุนทหารราบเท่านั้นโดยรถถังหลักที่อิสราเอลใช้ในขณะนั้นคือ M4 Sherman ซึ่งเคยมีบทบาทสำคัญในสงครามโลกครั้งที่ 2หลังจากสงครามตะวันออกกลางครั้งที่ 2อิสราเอลได้ให้ความสำคัญกับประสิทธิภาพเชิงยุทธศาสตร์ของกองกำลังรถถังและเริ่มใช้รถถังเป็นกำลังหลักแทนที่จะใช้เป็นเพียงเครื่องมือสนับสนุนพวกเขาได้นำเข้ารถถัง M4 Sherman มือ 2 เพิ่มมากขึ้นและรถถัง Centurion จากอังกฤษเพื่อสร้างกำลังรบด้านรถถังให้แข็งแกร่งแต่เมื่อเข้าสู่ทศวรรษ 1960 สถานการณ์เปลี่ยนไปเมื่อประเทศอาหรับได้นำเข้ารถถังที่ 62 รุ่นใหม่ล่าสุดที่ติดตั้งปืนใหญ่แบบลำกล้องเรียบขนาด 115 มม. จากสหภาพโซเวียตในช่วงเวลานั้นอังกฤษกำลังพัฒนารถถังชิปเทนรุ่นใหม่ล่าสุดอังกฤษเสนอข้อตกลงว่าหากอิสราเอลซึ่งมีประสบการณ์การรบด้วยรถถังมากมายจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการพัฒนาบางส่วนและให้ความรู้เกี่ยวกับการสู้รบด้วยรถถังทางอังกฤษจะจัดหารถถังเซนทูเรียนมือ 2 หลายร้อยคันและให้สิทธิในการผลิตรถถังชิปเทนภายใต้ใบอนุญาตเพื่อแก้ไขปัญหางบประมาณที่มีอยู่อย่างจำกัดแต่ประเทศอาหรับได้กดดันอังกฤษโดยขู่ว่าจะถอนเงินฝากทั้งหมดของประเทศในตะวันออกกลางออกจากอังกฤษหากอังกฤษสนับสนุนอิสราเอลส่งผลให้ในที่สุดการวางแผนการผลิตรถถังชิปเทนภายใต้ใบอนุญาตถูกยกเลิกในเดือนพฤศจิกายน 1969เหตุการณ์นี้ทำให้อิสราเอลเริ่มพิจารณาการพัฒนารถถังของตนเองเป็นครั้งแรกอย่างไรก็ตามการพัฒนาและผลิตรถถังหลักด้วยตนเองถือเป็นความเสี่ยงมากสำหรับกำลังของประเทศอิสราเอลในขณะนั้นหลังจากวิเคราะห์ระดับเทคโนโลยีพื้นฐานอุตสาหกรรมและสถานการณ์ทางเศรษฐกิจของประเทศอย่างละเอียดในเดือนสิงหาคม 1970 จึงได้ตัดสินใจพัฒนารถถังด้วยตนเองโดยแต่งตั้งให้นายพลอิสราเอลทาวเป็นผู้รับผิดชอบโครงการชื่อโครงการของรถถังที่พัฒนาขึ้นเองนี้ได้มาจากคำว่ารถม้าศึกโบราณของอิสราเอลในภาษาฮีบรูนั่นก็คือเมอร์คาวาซึ่งต่อมาได้กลายเป็นชื่อทางการของรถถังรุ่นนี้ในระหว่างขบวนการพัฒนาเกิดสงครามตะวันออกกลางครั้งที่ 4ในสงครามยอมคิปปูในปี 1973 กองทัพอิสราเอลได้เชื่อมั่นในการรบของหน่วยรถถังที่มีบทบาทสำคัญในชัยชนะของสงครามตะวันออกกลางครั้งที่ 3 จึงออกไปโจมตีโดยลำพังโดยไม่มีการสนับสนุนจากปืนใหญ่หรือทหารราบในสงครามครั้งนี้กองทัพอิสราเอลต้องเผชิญกับหายนะครั้งใหญ่เมื่อกองทัพอียิปต์ได้ใช้ขีปนาวุธต่อต้านรถถัง AT-3 และจรวด RPG-7 โจมตีส่งผลให้มากกว่า 70% ของกำลังยานเกราะที่เข้าสู่แนวรบในคาบสมุทรไซนายถูกทำลายในวันเดียวหลังจากสูญเสียอย่างหนัก
ในการปฏิบัติการยึดคืนคาบสมุทรไซนายอิสราเอลได้ปรับกลยุทธ์โดยใช้ปืนใหญ่จำนวนมากและกำหนดอัตราส่วนของรถถังต่อรถหุ้มเกราะลำเลียงทหารอยู่ที่2:1หรือ3:1เพื่อให้ในการรบมีประสิทธิภาพมากขึ้นจนสามารถเอาชนะได้อย่างหวุดหวิดแต่เมื่อขีปนาวุธต่อต้านรถถังถูกติดตั้งเป็นจำนวนมากขึ้นและมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องการเพิ่มโอกาสการอยู่รอดของทหารประจำรถถังกลายเป็นประเด็นสำคัญสำหรับอิสราเอลซึ่งมีประชากรน้อยด้วยเหตุนี้นักออกแบบรถถังเมอร์คาวาจึงพยายามหาวิธีเพิ่มการป้องกันโดยรวบรวมข้อมูลการรบจริงและสร้างฐานข้อมูลจุดที่รถถังได้รับความเสียหายในการสู้รบเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันข้อสรุปที่พวกเขาได้จากการศึกษาคือการรักษาการออกแบบรถถังแบบเดิมไว้ทำให้ยากที่จะปรับปรุงการป้องกันดังนั้นจึงมีการตัดสินใจพัฒนารถถังหลักแนวคิดใหม่ที่เหมาะกับสภาพแวดล้อมในตะวันออกกลางอย่างไรก็ตามด้วยเทคโนโลยีการผลิตรถถังที่จำกัดของอิสราเอลการออกแบบระบบขับเคลื่อนหรือระบบส่งกำลังใหม่เองซึ่งเป็นเรื่องยากดังนั้นการพัฒนาจึงดำเนินไปโดยรักษาโครงสร้างพื้นฐานของรถถังเซนจูเรียนที่มีอยู่และปรับเปลี่ยนการออกแบบภายนอกเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการป้องกันให้สูงสุดและในปี 1974 รถถังต้นแบบคันแรกได้ถูกสร้างเสร็จสมบูรณ์นี่คือจุดเริ่มต้นของซีรีส์เมอร์คาวานั่นก็คือเมอร์คาวามาร์ค 1มาร์ค 1ได้รับอิทธิพลจากสงครามตะวันออกกลางครั้งที่ 4 ในปี 1973 โดยมีจุดเด่นที่จะนำเอา Space Armor มาใช้ในส่วนสำคัญของรถถังอย่างเต็มรูปแบบป้อมปืนถูกผลิตด้วยวิธีการหล่อในรูปทรงกลมและได้รับการออกแบบให้สามารถติดตั้ง Space Armor เพิ่มเติมได้เหตุผลที่เลือกใช้ป้อมปืนแบบหล่อเพราะมีความแข็งแรงต่อการกระแทกของสะเก็ดระเบิดนี่ยังเป็นเหตุผลที่กองทัพอิสราเอลเลือกนำเข้าเฉพาะรถถัง M4 Sherman รุ่นเก่าที่มีตัวถังผลิตด้วยวิธีการหล่อเท่านั้นโครงสร้างเกราะแบบรูปลิ่มที่อยู่ด้านหน้าของป้อมปืนใช้ประโยชน์จากมุมเอียงที่สูงเพื่อเพิ่มการป้องกันต่อกระสุนเจาะเกราะแบบมีครีบและกระสุนเจาะเกราะสลัดครอบทิ้งเองทรงตัวด้วยครีบหาง Space Armor ด้านข้างถูกออกแบบให้ดูดซับ Mental Jet จากหัวรบกระสุนระเบิดเจาะเกราะนอกจากนี้เพื่อป้องกันลูกเรือจากจรวดต่อต้านรถถังของทหารราบและหัวรบระเบิดเจาะเกราะที่ยิงจากระยะประชิดถังเชื้อเพลิงดีเซล3ถังและเครื่องยนต์ดีเซลจึงถูกติดตั้งไว้ด้านหน้าของตัวรถเครื่องยนต์ที่วางไว้หลังถังน้ำมันยังให้ผลเหมือนเกราะเสริมเพิ่มประสิทธิภาพการป้องกันเทียบเท่ากับเกราะหนา 1,000 มิลลิเมตรนอกจากนี้ที่ด้านหน้ายังติดตั้ง Space Armor เพิ่มเติมเพื่อทำให้กระสุน APF-SDS เบี่ยงเบนออกและชิ้นส่วนภายในของรถถังก็ได้รับการออกแบบโดยคำนึงถึงความสามารถในการป้องกันแผ่นกันกระสุนด้านข้างถูกเชื่อมต่อด้วยสปริงเพื่อป้องกันไม่ให้หลุดออกเมื่อถูกยิงและเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพเกราะและทำให้มีการเปลี่ยนในสนามรบได้ง่ายจึงเลือกใช้ระบบการสะเทือนแบบสปริงหนาที่ใช้ในรถถังเซนทูเรียนแทนแบบเทอร์ชันบาร์การออกแบบที่เน้นการป้องกันนี้ทำให้น้ำหนักของเมอร์คาวามาร์ค 1 สูงเกินกว่า60 ตันเครื่องยนต์เป็นรุ่น AVDS 17905A ขนาด900แรงม้าผลิตโดยบริษัท Continental ของสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นรุ่นที่พัฒนาสำหรับรถถัง Super Phantom อย่างไรก็ตามกำลังเครื่องยนต์ค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับน้ำหนัก60 ตันทำให้อัตราส่วนกำลังต่อน้ำหนักต่ำที่สุดในบรรดารถถังตะวันตกยุคที่ 2และมีความเร็วสูงสุดเพียง46กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่สะท้อนแนวคิดของกองทัพอิสราเอลที่เห็นว่าความเร็วในการเคลื่อนที่ในทะเลทรายที่40กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นเพียงพอแล้วและปรัชญาการออกแบบที่ให้ความสำคัญกับความสามารถในการปีนเขาและความง่ายต่อการซ่อมบำรุงมากกว่าความเร็วสูงสุดแล้วในด้านการโจมตีเป็นอย่างไรอาวุธหลักของมาร์ค 1คือปืนใหญ่ขนาด105 มมรุ่น M68 ของสหรัฐซึ่งเป็นมาตรฐานของรถถังตะวันตกยุคที่ 2ลำกล้องติดตั้งปล่องกระจายความร้อนเพื่อให้ทนต่ออุณหภูมิสูงในทะเลทรายเป็นเวลานานได้ระบบการควบคุมการยิงอยู่ในระดับกลางระหว่างรถถังยุคที่ 2 และ 3 โดยกล้องเล็งของพลปืนประกอบด้วยเครื่องวัดระยะเลเซอร์กล้องส่องแบบออปติคอลสำหรับกลางวันขยายได้สูงสุด8 เท่าและอุปกรณ์เพิ่มแสงสำหรับกลางคืนแต่ไม่มีอุปกรณ์ภาพความร้อนซึ่งเป็นมาตรฐานของรถถังยุคที่ 3
กล้องเล็งสำหรับผู้บัญชาการรถถังเป็นแบบออปติคอลขยายได้ 4-20 เท่าและเป็นแบบพาโนรามาอย่างง่ายที่สามารถตรวจการในระยะ 360 องศาแต่ไม่มีระบบ Hunter Killer ในเวลากลางคืนต้องใช้หน้าจอร่วมกับพลปืนเหตุผลคือในช่วงแรกกองทัพอิสราเอลชอบวิธีที่ผู้บัญชาการรถถังโผล่ตัวออกมาเพื่อสังเกตสนามรบโดยตรงอย่างไรก็ตามในภายหลังได้มีการนำระบบสังเกตการภายนอกมาใช้เนื่องจากความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีกระสุนถูกจัดเก็บแบบ8นัดในแท่งบรรจุกระสุนที่มีรูปลักษณะเป็นรูปทรงกระบอกที่อยู่ใต้ป้อมปืนส่วนที่เหลือถูกวางไว้ที่ท้ายรถเพื่อเพิ่มความอยู่รอดที่น่าสนใจคือพื้นที่ท้ายรถถูกออกแบบให้สามารถขนส่งทั้งทหารราบและอุปกรณ์ได้โดยสามารถบรรทุกทหารราบได้ถึง10คนและเตียงสำหรับผู้บาดเจ็บ4เตียงนอกจากนี้ยังมีเครื่องยิงระเบิดขนาด60 มม.ติดตั้งที่ด้านขวาของป้อมปืนทำให้สามารถโจมตีได้อย่างยืดหยุ่นในการรบในเมืองแต่มีข้อเสียคือลูกเรือต้องออกมาด้านนอกเมื่อต้องการยิงแม้ว่ารถถังเมอร์คาวาจะถูกพัฒนาขึ้นด้วยความสำคัญกับการป้องกันที่แข็งแกร่งแต่ในสงครามเลบานอนในปี 1982 ก็ยังคงถูกเจาะทะลุด้วยขีปนาวุธต่อต้านรถถังและอาวุธพกพาซึ่งเผยให้เห็นถึงปัญหาด้านการป้องกันที่ยังคงไม่เพียงพอเพื่อแก้ไขปัญหานี้จึงได้มีการนำเกราะแบบผสมและเกราะเสริมมาใช้พร้อมปรับปรุงระบบควบคุมการยิงกลายเป็นรถถังเมอร์คาวามาร์ค 2ซึ่งเริ่มประจำการตั้งแต่ปี 1983 มาร์ค 2ติดตั้งตุ้มลูกโซ่เหล็กที่ด้านท้ายของป้อมปืนเพื่อลดแรงระเบิดของอาวุธต่อต้านที่อาจทำลายและสร้างความเสียหายให้แก่กลไกการหมุนของป้อมปืนเทคโนโลยีนี้ถูกนำไปใช้กับรถถังเมอร์คาวารุ่นต่อไปนอกจากนี้มีการพิจารณาเปลี่ยนเครื่องยนต์เพื่อเพิ่มความคล่องตัวของรถถังแต่แผนดังกล่าวถูกยกเลิกเนื่องจากข้อจำกัดด้านงบประมาณอย่างไรก็ตามได้มีการนำระบบเกียร์ที่พัฒนาในประเทศมาใช้แทนซึ่งช่วยเพิ่มระยะปฏิบัติการจาก 400 กิโลเมตรเป็น 500 กิโลเมตรเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 60 มม. ได้รับการปรับปรุงระบบการยิงภายนอกเป็นระบบการยิงภายในตัวรถเพื่อเพิ่มความปลอดภัยยิ่งขึ้นส่วนเครื่องยิงระเบิดควันนั้นถูกถอดออกในช่วงแรกแต่ถูกนำกลับมาติดตั้งใหม่ตั้งแต่ปลายทศวรรษ 1980 สิ่งที่น่าสนใจคือปืนขนาด 12.7 มม. ถูกออกแบบให้เชื่อมโยงกับปืนหลักโดยมีจุดประสงค์เพื่อใช้ยิงนำล่องก่อนยิงปืนหลักในเวลากลางคืนโดยอาศัยแสงแฟลชจากกระสุนปืนกลเพื่อประมาณระยะเป้าหมายอย่างไรก็ตามเนื่องจากปืนกลนี้เชื่อมโยงกับระบบควบคุมการยิงที่แม่นยำของปืนหลักทำให้มันถูกนำมาใช้ได้เป็นอย่างดีและมีประสิทธิภาพในการกำจัดพลซุ่มยิงในการรบในเมืองมาร์ค 2 ผลิตได้ 600 คันจนถึงปี 1989 โดยรุ่นท้ายๆอย่างเมอร์คาวา 2D ได้เสริมเกราะที่ด้านข้างเพื่อรับมือกับขีปนาวุธต่อต้านรถถังที่มีประสิทธิภาพสูงและปรับปรุงระบบควบคุมการยิงให้สามารถใช้งานกับขีปนาวุธต่อต้านรถถังรหัสได้มาร์ค 3 เริ่มพัฒนาตั้งแต่เดือนสิงหาคม 1983 ทันทีหลังจากการส่งมอบมาร์ค 2 เสร็จสิ้นโดยเริ่มการผลิตจำนวนมากในปี 1989 และเริ่มประจำการในปี 1990 มาร์ค 3 มีการปรับปรุงหลายอย่างที่แตกต่างจากมาร์ค 1 และมาร์ค 2 โดยการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญคือการเปลี่ยนแปลงปืนใหญ่จากปืนลำกล้องเกลียวขนาด 105 มม. เป็นปืนแบบลำกล้องเรียบขนาด 120 มม. เครื่องยนต์ถูกเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์ดีเซลรุ่น AVDS 17909 ARV12 ของสหรัฐทำให้กำลังเครื่องยนต์เพิ่มขึ้นอย่างมากจาก 950 แรงม้าเป็น 1,200 แรงม้าด้วยเหตุนี้น้ำหนักรวมของรถถังเพิ่มขึ้นประมาณ 5 ตันแต่ด้วยกำลังเครื่องยนต์ที่สูงขึ้นทำให้ความเร็วสูงสุดกับเพิ่มขึ้นเป็น 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาร์ค 3 ได้นำดีไซน์ป้อมปืนทรงแบนที่แตกต่างจากรุ่นก่อนมาใช้ซึ่งกลายเป็นเอกลักษณ์ของรถถังเมอร์คาวารุ่นหลังๆป้อมปืนได้รับการเปลี่ยนแปลงให้เคลื่อนที่ได้อย่างอิสระจากตัวรถถังทำให้สามารถติดตามเป้าหมายไม่ว่ารถถังจะหันไปทางไหนก็ตามซึ่งเป็นลักษณะของรถถังยุคที่ 3ทำให้สามารถตรวจจับและตอบโต้ศัตรูได้ตลอดเวลาและยังเป็นซีรีส์เมอร์คาวารุ่นแรกที่ติดตั้งเครื่องวัดระยะเลเซอร์ทำให้ไม่จำเป็นต้องใช้ปืนขนาด 12.7 มม. ในการวัดระยะในเวลากลางคืนอีกต่อไปที่สำคัญที่สุดมาร์ค 3 ได้รับการปรับปรุงเกราะให้ดีขึ้นกว่ามาร์ค 1 และมาร์ค 2 อย่างมาก
โดยมีการติดตั้งเกราะปฏิกิริยาแบบ Active เพื่อเพิ่มการป้องกันในแต่ละจุดนอกจากนี้ยังเปลี่ยนเป็นการออกแบบโมดูล่าทำให้สามารถเปลี่ยนเฉพาะส่วนที่เสียหายจากการถูกโจมตีได้นอกจากนี้จากประสบการณ์ในสงครามตะวันออกกลางครั้งที่ 4 ที่กองทัพอิสราเอลเคยประสบกับปัญหากับขีปนาวุธต่อต้านรถถังนำวิถีอินฟราเรดของรัสเซียรุ่น AT-4 ทำให้มีการเพิ่มระบบเตือนภัยเลเซอร์เข้ามาช่วยในปี 1995 มีการเปลี่ยนระบบกันสะเทือนและระบบส่งกำลังและปรับปรุงอาวุธปืนใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการผลิตรุ่นแบสซึ่งปรับปรุงระบบควบคุมการยิงให้ทันสมัยโดยมีลักษณะเด่นคือมีระบบปรับอากาศแบบควบคุมจากส่วนกลางและระบบป้องกันนิวเคลียร์ชีวภาพและเคมีที่เหมาะกับสภาพแวดล้อมของอิสราเอลการผลิตรถถังมาร์ค 3 ได้ยุติลงในปี 2003 และปัจจุบันเชื่อว่ามีการเก็บรักษาไว้ประมาณ 700 คันและรุ่นล่าสุดของเมอร์คาวาคือมาร์ค 4 ซึ่งแตกต่างจากรุ่นก่อนคือมีการใช้เกราะคอมโพสิตที่วัสดุผสมระหว่างเซรามิกเหล็กและนิกเกิลอลลอยทำให้มีความสามารถในการป้องกันเพิ่มขึ้นและด้วยประสบการณ์ที่มักจะเผชิญกับทุ่นระเบิดต่อต้านรถถังและระเบิดแสวงเครื่องในตะวันออกกลางส่วนล่างของตัวรถจึงได้รับการออกแบบให้มีโครงสร้างรูปตัว Vและตั้งแต่ปี 2011 ได้มีการติดตั้งระบบป้องกันแบบ Active ที่ชื่อ Trophy ของบริษัท Rafael เพื่อป้องกันการโจมตีระยะใกล้จาก RPG และขีปนาวุธต่อต้านรถถังระบบ Trophy นี้ได้รับการพิสูจน์ถึงประสิทธิภาพในช่วงสงครามเลบานอนในปี 2006 เมื่อนำมาใช้กับรถถังบางคันระบบนี้ใช้เรดาร์วินการ์ดเพื่อตรวจจับสภาพแวดล้อมอย่างต่อเนื่องและเมื่อมี RPG หรืออาวุธอื่นๆเข้ามาในระยะทำการจะยิงกระสุน NEFP เพื่อกำจัดภัยคุกคามรุ่นที่ติดตั้งโทฟี่เรียกว่า Merkava Mark 4 Mirage ซึ่งหมายความว่าเกาะลมในภาษาฮีบรูนอกจากนี้ช่องเปิดปั๊มปืนได้เปลี่ยนเป็นระบบไฟฟ้าช่องเปิดระบบไฮดรอลิกแบบเดิมมีความหนาแน่นดีแต่มีความเสี่ยงที่จะไม่สามารถเปิดได้เมื่อได้รับความเสียหายจึงมีการติดตั้งระบบไฟฟ้าที่สามารถทำงานด้วยแบตเตอรี่สำรองมาใช้เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้แก่ลูกเรือสามารถหนีออกได้ในกรณีฉุกเฉินอย่างไรก็ตามช่องเปิดนี้มีเฉพาะตำแหน่งของผู้บังคับรถเท่านั้นส่วนลูกเรือที่เหลือต้องใช้ประตูหลังในการออกประตูด้านหลังนี้ได้รับการออกแบบเป็นแบบคลามเชลหรือโครงสร้างที่เปิดได้ทั้งด้านบนและด้านล่างเพื่อป้องกันศีรษะของลูกเรือจากการโจมตีของศัตรูระหว่างการขึ้นและลงจากรถถังซึ่งเป็นการออกแบบเพื่อเพิ่มโอกาสในการอยู่รอด Mark 4 ติดตั้งระบบควบคุมการยิง Night Mark 4 ซึ่งสามารถตอบโต้กับภัยคุกคามทางอากาศเช่นเฮลิคอปเตอร์ได้ในระดับหนึ่งปืนหลักใหญ่ที่ใช้คือ MG253 ขนาด 120 มม. สามารถใช้กับกระสุน M711 APF STS M325HE ต่อต้านรถถังและกระสุนนาโต้ขนาด 120 มม. โดยบรรทุกได้ทั้งหมด 48 นัดอาวุธรองได้แก่ปืนขนาด 7.62 มม. และปืนขนาด 60 มม. ซึ่งสามารถควบคุมได้จากระยะไกลและสำหรับการลวงศัตรูได้มีการติดตั้งระบบ POMALS ของบริษัท IMIระบบนี้จะยิงระเบิดควันและเหยื่อล่อเพื่อเสริมการป้องกันระบบป้อนกระสุนสามารถสลับแบบระบบแมนนวลและกึ่งอัตโนมัติได้ส่วนเครื่องยนต์เป็นการผลิตภายใต้ใบอนุญาตของเครื่องยนต์ดีเซล 12 สูบ 1,500 แรงม้าจาก General Dynamics ซึ่งมีกำลังเพิ่มขึ้นประมาณ 25% เมื่อเทียบกับ Mark 3 และระบบส่งกำลังได้รับการอัปเกรดจาก 4 จังหวะเป็น 5 จังหวะปัจจุบันกองทัพอิสราเอลมีรายงานว่าได้ปฏิบัติการด้วย Mark 4 ประมาณ 400 คันเท่านั้นซีรีส์ของเมอร์คาวายังมีรถถังรุ่นดัดแปลงอีกหลายแบบที่มีชื่อเสียงซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเมอร์คาวา LIC ซึ่งได้รับการพัฒนาเพื่อรองรับการรบในเมืองติดตั้งปืนขนาด 12.7 มม. ควบคุมระยะไกลและมีตะแกรงโลหะปิดช่องระบายไอเสียด้านข้างเพื่อป้องกันการโจมตีด้วยระเบิดมือจากกลุ่มกองโจรนอกจากนี้ยังมีการติดตั้งกล้องมองด้านหลังเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมเมืองอีกด้วยและรุ่นที่ 2 คือ Merkava Ambulance เป็นรถที่ดัดแปลงให้สามารถอพยพผู้บาดเจ็บและทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้โดยใช้ประโยชน์จากพื้นที่ภายในที่กว้างกว่า
และรุ่นที่ 3 คือ Nemer เป็นรุ่นที่ปรับปรุงให้เป็นรถทหารราบโดยนำป้อมปืนออกและขยายพื้นที่สำหรับกำลังพลคำว่า Nemer มีความหมายว่าเสือดาวในภาษาฮีบรูสามารถขนส่งทหารราบในชุดรบเต็มรูปแบบได้9นายและติดตั้งเครื่องยิงลูกระเบิดควบคุมระยะไกลปืนขนาด 7.62 มม. และเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 60 มม. แต่เนื่องจากถูกวิจารณ์ว่ามีอำนาจการยิงไม่เพียงพอรุ่นล่าสุดจึงได้มีการเปลี่ยนเป็นป้อมปืนอัตโนมัติขนาด 30 มม. และรุ่นสุดท้ายคือ Cholef เป็นรุ่นปืนใหญ่อัตราจรติดตั้งปืนขนาด 155 มม. บนตัวถังของเมอร์คาวาแต่เนื่องจากกองทัพอิสราเอลเลือกใช้ปืนใหญ่อัตราจร M109 จากสหรัฐที่ได้รับการอัปเกรดจึงมีเพียงการพัฒนาต้นแบบเท่านั้นโดยไม่ได้มีการผลิตจำนวนมากวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับรถถังเมอร์คาวาของอิสราเอลซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่ดีที่สุดในโลกด้วยความสามารถในการป้องกันลูกเรือที่ดีที่สุดและประสบการณ์การรบที่มากมายในบรรดารถถังหลักที่มีอยู่ในปัจจุบันถ้าท่านผู้ชมสนุกกับเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์นะคะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจกับทีมงานในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณสำหรับการสนับสนุนช่องทุกช่องทางค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ